การมาเที่ยวเคปทาวน์จะสมบูรณ์ไปไม่ได้ถ้าไม่ได้เห็นภูเขาโต๊ะหรือ Table Mountains แต่คือเมื่อเรามาถึงแล้วเราก็เห็นมันเลยนะครับมันสูงเด่นแล้วก็เห็นได้แต่ไกลซึ่งมันก็จะมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการเดินเท้าเพื่อปีนภูเขาลูกนี้ซึ่งน่าจะเหนื่อยและก็ใช้เวลานานเนื่องด้วยมันไม่มีเส้นทางให้ขับรถขึ้นไปจอดด้านบนผมคงไม่ปีนขึ้นไปเองจากฐานแน่แต่มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่สบายกว่านั้นนั่นก็คือการนั่งกระเช้าขึ้นไปก่อนมาเรามองว่านี่กิจกรรมอันดับหนึ่งที่จะทำมันเป็นความสำคัญอันดับแรกแต่ก็ไม่ได้มองถึงข้อจำกัดมาตัวนี้รู้แล้วว่าข้อจำกัดคืออะไรนั่นก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ที่มากกว่าความสามารถในการรองรับของกระเช้าเท่านั้นยังไม่พอสภาพอากาศของเคปทาวน์เป็นเมืองที่มักจะมีเมฆลอยต่ำอยู่เหนือภูเขาโต๊ะเมฆที่คนที่นี่เรียกว่าภาพบูโตสีขาวซึ่งมันใช่มากถ้ามองไกลๆขึ้นไปมันคือภาพที่สวยมากนะครับแต่ถ้าเราไปอยู่เองบนนั้นมันจะตรงข้ามกันเลยเพราะเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยถ้าอยู่กลางเมฆหมอกนั่นเท่านั้นยังไม่พอนะครับลมที่พัดแรงอยู่ด้านบนกระเช้าก็จะไม่สามารถให้บริการได้ที่นี่ก็จะมีเว็บไซต์คอยบอกแบบเรียลไทม์เลยว่ากระเช้าจะสามารถเปิดให้บริการได้เมื่อไหร่พร้อมกับพยากรณ์อากาศที่ทำให้เราสามารถคาดเดาได้ว่ากระเช้าจะสามารถเปิดให้บริการได้เมื่อไหร่ผลก็คือเรากำหนดอะไรเองไม่ได้เลยนะครับทุกวันตอนเช้าตื่นมาแล้วก็ต้องมาดูเว็บไซต์ว่ากระเช้าจะเปิดไหมซึ่งต่อให้เปิดก็จะมีนักท่องเที่ยวคนอื่นเป็นแสนนะครับที่ทำแบบเดียวกับเรานั่นหมายความว่าจะต้องมีคิวที่ยาวแล้วถึงแม้ว่าเราจะต่อคิวแล้วถ้าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยกระเช้าก็ไม่เปิดให้บริการเพื่อโอกาสที่ดีที่สุดก็คือการตื่นแต่เช้านะครับเพื่อไปรอคิวแต่กระเช้ายังไม่เปิดซึ่งเราก็คงไม่ทำอีกแต่หากไม่ทำก็จะเจอกับคิวที่ยาวเหยียดในช่วงปีใหม่แล้วก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ขึ้นไปในวันนั้นนะครับและมองว่ามันเสียเวลานะครับเวลาที่เราสามารถเอาไปพักผ่อนหรือทำกิจกรรมอื่นได้แผนของเราก็คือการขับรถขึ้นมาดูสภาพแวดล้อมครับถ้าขึ้นได้ก็ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ขึ้นไปที่อื่นต่อครับตื่นเช้ามาวันที่3นะครับอันนี้เราเช็คแล้วว่ากระเช้าขึ้นภูเขาโต๊ะเทเบิลเมลเทนมันเปิดแล้วอากาศก็ค่อนข้างดีด้วยซึ่งวันนี้อากาศน่าจะดีที่สุดเลยมั้งครับเพราะว่ามาคืนแรกแล้วก็เช้าอีกวันมันมีหมอกจางๆคุมทั่วเมืองเลยแต่มันไม่ได้ PM 2.5 นะครับมันเป็นไอ้น้ำอาหารเช้านี้ก็เหมือนเดิมครับปลากระป๋องมา3วันแล้วข้าววันนี้ใช่ของปุ้มปุ้ยครับกินครั้งแรกเหมือนกันซื้อมา3แบรนด์แล้วก็จะกินอันนี้ครั้งแรกเลยไม่เคยกินมาก่อนครัวกลิ้งปลาแมคเคอเรลของ3แม่ครัวปลากระป๋องเหลือนอติลุส1กระป๋องครับแต่ว่าไปห้างมาแล้วได้ของแบรนด์ท้องถิ่นมาอันนี้นะครับถ้าไม่อร่อยก็จะไปเททิ้งแล้วก็กินนอติลุสแทนแต่มันเป็นซาดีนเนี่ยครับบ้านเราส่วนใหญ่เป็นแมคเคอเรลแล้วก็ลืมบอกอันนี้บลูเบอร์รี่ครับถูกมากแค่30 กว่าบาทได้มากล่องนี้เลยอร่อยเลยปลูกที่นี่ครับเลือกถูกไว้กินที่หลังกินข้าวก่อนวันนี้ก็ต้องย้ายโรงแรมอีกที่นะครับปกติเราถ้ามาพักหลายๆวันเราจะไม่พักที่เดิมนานๆป้องกันไว้ก่อนครับเผื่อมันไม่ดีก็จะแบ่งพักแม้ว่าจะอยู่เมืองเดียวกันก็ตามลองกินข้าวก่อนก็อร่อยดีรู้สึกว่าสีของข้าวมันขาวกว่าเมื่อวานมันออกเหลืองๆหน่อยและก็ปลากระป๋องซาวแอฟทรงเดียวกับสีเล็กเมื่อวานครับแต่ว่าใหญ่กว่าเยอะเลยยังไงดีเนื้อปลาก็ไม่ได้ลอกหนังออกแบบเมื่อวานนะครับชิ้นใหญ่ด้วยซาดีนครับไม่ใช่แมคเคอเรลคือสูตรพวกนี้มันจะคล้ายๆกันนะครับไม่ว่ามันผลิตในประเทศไหนคือมันใส่ปลาลงไปในช้อนมะเขือเทศคล้ายๆแหละครับแต่ว่าไม่ค่อยถูกปากชอบประยำมากกว่าแล้วก็บีบหน้าลงไปพวกกิ้งลองหน่อย
ก็ปกตินะแต่กลัวท้องเสียมากเลยเพราะว่าวันนี้มันน่าจะเป็นวันที่เรารู้สึกรีแลกซ์ที่สุดนะเพราะไม่ต้องรีบทำอะไรมากมายย้ายโรงแรมจะรีบก็เก็บของนี่แหละแต่หมายความว่าถ้าท้องเสียก็ไม่เป็นไรถ้ามีปัญหาถ้ากินพริกนะครับที่มันป่นแบบละเอียดนะครับมันจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะแต่มานี่นะยังไม่เคยแบบปวดท้องเสียเลยนะผิดกับตอนอยู่ที่ไทยนะสั่งอาหารมาที่ไทยบอกเผ็ดน้อยได้เผ็ดมากทุกทีแล้วทำให้เราท้องเสียทุกทีแต่ที่นี่เขาไม่ได้กินเผ็ดไงครับรอย้ายไปที่ใหม่เช็คเอาท์10 โมงครับให้ดูวิวรอบสุดท้ายอันนี้วิวด้านหลังของที่พักครับถ้าสงสัยว่าทำอันชันนี้เขาอยู่ได้ยังไงนะทั้งที่มันไม่มีถนนบางที่เขามีเป็นลิฟต์แบบกระเช้าแบบของเรานะครับแต่ส่วนมากก็มีถนนแหละครับขึ้นไปด้านบนส่วนนี้วิวด้านหน้าครับด้านไกลๆที่เห็นนี่ก็คือเกาะล็อบเบนอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแต่ว่าเราขี้เกียจไปถ้าว่างก็จะไปนะครับวันนี้เป็นวันที่เราจะเช็คเอาท์โรงแรมที่พักปัจจุบันของเรา โรงแรมนี้มีลักษณะคล้ายๆกับ Guest House วิลล่าริมหน้าผาระเบียงกว้างมากวิวสวยมากครับแต่ว่าไม่มี Facilities อื่นอะไรนอกจากห้องของเราเองอากาศที่นี่ก็ค่อนข้างดีแหละครับไม่ร้อนทำให้ไม่มีแอร์ให้แล้วก็มีพัดลมให้เรารู้สึกว่ามันยังเย็นไม่พอที่จะทำให้เรานอนหลับได้สบายเทียบกับราคาที่จ่ายไป 8,000 นี่คือราคาที่เราพักโรงแรม5 ดาว Facilities ครบในตัวเมืองได้เลยในไทยราคานี้ก็พักโรงแรม5 ดาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยก็เป็นอีกประสบการณ์แปลกใหม่ในย่านที่เรียกได้ว่าราคาที่ดินสูงที่สุดย่านหนึ่งในเคปทาวน์ที่วิวสวยมากแต่ถามว่ามันคุ้มกับราคาที่จ่ายไปไหมสำหรับรูปแบบการท่องเที่ยวของเรามองว่าไม่คุ้มนะครับหนึ่งในข้อเสียของที่นี่ก็คือมันต้องลงไปด้านล่างนะครับบันไดชันมากแล้วเรามีกระเป๋าใบหนัก20 กว่า2 ใบแล้วก็กระเป๋าใบเล็กๆอีก4 ใบเหนื่อยครับตอนนี้เราก็กำลังจะลงลิฟต์นะครับอยู่มาหลายวันไม่มีเวลาสาธิตให้ดู รีบแต่วันนี้เช็คเอาท์พอดีนะครับก็เลยจะถ่ายให้ดูครั้งแรกก็เปิดประตูก่อนถ้ากระเช้าอันเนี้ยมันอยู่ด้านล่างแล้วก็กดให้มันขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้มันอยู่ด้านบนแล้วก็ดันประตูเข้าไปนะดันกระเป๋าเข้าไปมีช่องว่างนะครับแล้วก็ปิดประตูครับพอเข้ามาด้านในแล้วก็จะมีให้เลือกนะครับมีกี่ชั้นอันนี้มีแค่2 ชั้นเราไปชั้นล่างก็ไปกด0นะครับถ้าเราอยากหยุดระหว่างทางกด stop อันนี้นะครับไปกันครับมันก็จะเริ่มเคลื่อนดีอ่ะปกติกระเช้าอย่างนี้ไม่มีส่วนตัวนะครับแต่ว่าที่นี่หลายหลังมีส่วนตัวแบบนี้คิดว่าน่าจะมีบางหลังเป็นลิฟต์นะครับส่วนวิวก็อย่างที่เห็นเลยครับก็คือด้านล่างนะครับกลับขึ้นมาดูวิวที่นี่ไม่ได้ใช้แบบคนงานเปิดประตูอะไรพวกนี้ทุกอย่างออโต้หมดเลยลดค่าใช้จ่ายเท่านั้นแหละส่วนข้างๆก็จะเป็นที่จอดรถนะครับมีทั้งหมด3ที่จอดรถนะครับของใครของมันมี3ห้องก็มี3ที่จอดรถ
แล้วก็ใช้ระบบรีโมทเปิดปิดเหมือนกันนี่นะครับที่เห็นด้านหน้านี้คือ1ที่จอดรถครับที่จอดรถเรานะครับแล้วก็กดเปิดประตูเป็นไม้ครับแล้วมันก็จะม้วนขึ้นไปด้านไม่ได้ม้วนเป็นโรลนะครับม้วนเป็นแผ่นขึ้นไปด้านบนนะอย่างที่เห็นตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่ Table Mountain ระหว่างทางขึ้นเห็นรถจอดเรียง1 กิโลเลยแต่ว่ามันมีที่จอดรถด้านล่างครับเราผ่านมาเห็นมันว่างแล้วจากที่อ่านนะคือมันมีชัตเติลแต่ว่าเราจะขับไปดูก่อนดูลาดเราถ้าโอเคก็จอดด้านบนถ้าไม่โอเคก็วนกลับมาจอดด้านล่างแล้วก็รอชัตเติลขึ้นไปคือการขึ้นมาที่เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยกระเช้ามันจะเปิดเฉพาะช่วงที่ลมไม่แรงแล้วเมืองนี้ลมมันแรงนะครับถ้าลมแรงแล้วเขาจะปิดก็คือขึ้นไม่ได้นี่คือรถที่จอดอยู่นะครับตอนนี้หูเริ่มอื้อแล้วยังไม่ถึงเคเบิลคาร์เลยนะครับไม่ถึงกระเช้าก็มองเห็นวิวแล้วที่จริงไม่ต้องขึ้นไปก็ได้นะถ้าจะดูวิวเฉยๆนะนั่นนะครับวิวเราถ่ายจากในรถอากาศด้านนอกประมาณ27 องศาแต่ว่าแดดแรงมากเราได้ที่จอดตรงทางขึ้นนะครับไม่ต้องขับลงไปด้านล่างแล้วก็รอชัตเติลแต่ว่ามันไกลพอสมควรน่าจะเดินสัก 300-400 เมตรได้นะส่วนวิวด้านหลังเนี่ยนะก็คือนี่แดดร้อนนะครับทุกทีที่ถือร่มเอาร่มออกนะครับวิวด้านหลังส่วนภูเขาด้านหลังนี่ก็คือ Lion Head ครับเราแพลนว่าจะไปแล้วก็ข้างๆ Lion Head คือเห็นนั่นไหมครับที่ลาบๆที่มันยกสูงขึ้นมาคือ Signal Hill เราไปกันมาเมื่อวันก่อนขับรถขึ้นไปได้นี่นะครับทางที่เรากำลังจะเดินขึ้นไปกันขวามือที่เป็นภูเขาที่มีเมฆคลุมอยู่ด้านบนก็คือ Table Mountain นะครับไม่แน่ใจว่าในวิดีโอจะเห็นกระเช้าไหมแต่ว่าผมเห็นอยู่สรุปคือเราตัดสินใจไม่ขึ้นวันนี้นะครับเพราะว่าเขาประกาศว่าลมเริ่มมาแล้วถ้าเรารอคิวมันก็รอเป็นชั่วโมงหรือว่าถ้าจ่ายเพิ่มเพื่อ fast track เราจะไม่ได้ลงมาครับแต่ว่าเราต้องจ่ายขึ้นกับลงซึ่งเรามองมันไม่คุ้มแต่ว่านี่ไม่ใช่โอกาสสุดท้ายของเราเดี๋ยวรออีก2 วันค่อยมาดูใหม่อีกทีนะครับอันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ Century City นะครับห้างชื่ออะไรจำไม่ได้แต่ขึ้นให้ด้านล่างห้างนี้เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในเคปทาวน์ไม่รู้ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ด้วยหรือเปล่าสภาพรวมมันคล้ายๆกับที่ไหนอะเซ็นทรัลบางนาไม่ได้แบบเดินนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดูแบบซอมซ่อดูปกติดีคือย่านนี้น่าจะเป็นย่านที่คนปกติทั่วไปเขาอยู่กันนะไม่อยากเดินแบบเอากล้องไปถ่ายคนอื่นถ่ายหน้าตัวเองไปก่อนร้านค้าก็ปกติอะแสงเยอะหน่อยห้างมีแค่2 ชั้นเองแล้วว่ามันค่อนข้างเล็กนะครับเมื่อเทียบกับมาตรฐานในกรุงเทพอะ
มีคริสปี้ครีมมีชั้นล่างมองไม่เห็นนะครับมีสไลเดอร์กลางห้างให้เรือยางแล้วก็สไลด์ลงมาแปลกดีมันเหมือนห้างชานเมืองในกรุงเทพอ่ะอันนี้ต้นคริสต์มาสที่เป็นที่จะลักษณะต้นแรกนะครับที่เห็นที่นี่ตอนนี้กำลังหาร้านอาหารอยู่ครับอันนี้น่าจะเป็นฟู้ดคอร์ทนะครับไม่แน่ใจไม่ใช่ฟู้ดคอร์ทดิเป็นร้านอาหารแต่ว่ามีโต๊ะให้นั่งอยู่ตรงกลางวิวนอกห้างนะครับโอ้โหดูดีมากมีรถรางด้านนอกด้วยแล้วก็มีโซนนั่งด้านนอกเลยเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างเลยนะครับเราเลือกกินที่ร้านจอห์นดอรี่นะครับขอเข้ามานั่งข้างนอกมี2โซนมีโซนนั่งด้านในกับด้านนอกอากาศดีครับแดดแรงแต่ว่าถ้าไม่อยู่กลางแดดนะครับก็ไม่ร้อนน่าจะสักประมาณ26-27 องศาได้ไม่ได้แว่นตาออกมาอีกเป็นด้านนอกนะครับเหมือนมันเป็นเมืองเลยนะครับด้านนี้ที่มีดูรอบขอบชิดแล้วก็มีโรงแรมด้วยครับดูดีครับแต่มันดูรู้ว่ามันเป็นเมืองที่แบบสร้างขึ้นมาใหม่เหมือนทำไมได้กลิ่นกัญชาตรงนี้ด้วยเราต้องรู้ว่ากลิ่นกัญชาเป็นยังไงนะครับเพราะมาจากกรุงเทพเดี๋ยวนี่เป็นตัวห้างครับพื้นที่กว้างแต่ว่ามันไม่ได้เป็นห้างทั้งหมดนะครับมีอย่างอื่นด้วยไม่รู้มีอะไรบ้างแต่หลักก็น่าจะเป็นที่พักอะมันไม่ใช่ย่านท่องเที่ยวนะครับเราก็ไม่รู้จะเที่ยวอะไรก็มาหาอะไรทานที่นี่แล้วก็ต้องกลับเข้าไปในเมืองแล้วอาหารมาแล้วครับอันนี้สั่งเป็นแซลมอนสลัดอยู่หน้าทาง200 กว่าบาทอันนี้เป็นซีฟู้ดบล็อกเกอร์เป็นทางที่เห็นนะครับปลาบึกไม่ตรงปกนะมาดูแบบแป้งเยอะนะตอนแรกคิดว่าจะแบบกริลบนกระทะมาแบบกุ้งเนี่ยเหลือซูชิ I don't know. I'll put it in. Yeah, I'll take it here for now. It's fine. Thank you. Anything else? No thanks. Enjoy your main card. อาหารโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีขนาดที่ว่าต้องขับรถมาถึงที่นี่ในเมืองก็ได้เป็นอย่างนี้ครับแต่ว่าเพื่อให้มาดูบรรยากาศรอบๆที่คนที่นี่ที่เขาอยู่กันจริงๆอยู่ยังไงก็เหมาะกับการมาครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้เป็นย่านนักท่องเที่ยวลองซูชิซะหน่อย
เชฟไม่ได้แบบเป็นคนเอเชียนะครับ คนแอฟริกัน เหมือนที่นี่จะชอบโรยผงปาปริก้า มันเป็นซูชิต้องหายในผงปาปริก้า ข้าวสีเหลืองๆที่ถ่ายให้ดูไม่อร่อยเท่าไหร่มันน่าจะโอเคกว่านี้ได้นี่มันออกแพงๆแต่น้องนั้นก็ถือว่าปกตินะครับพัตเตอร์ถ้ามันจะแย่ๆก็คือ มันจะมันมากเกินไป แต่นี้แห้งในระดับโอเคยังไม่ลองกินกุ้งนะ